ันนี้เราจะมาลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งตัวของแคร์นะคะที่จะเป็นตัวเคลือบเซรามิกเคลือบแก้วให้กับรถนั่นเองนะคะแค่เราแบบว่าฉีดลงไปตัวนี้เนี่ยจะช่วยเขาเรียกว่าทั้งเคลือบสีรถป้องกันน้ำเกาะแล้วก็เคลือบเงาด้วยเรียกว่า all in one เลยจริงๆแล้วก็ตัวนี้เนี่ยผลิตจากสหรัฐอเมริกานะคะไม่ทำร้ายสีรถมากกว่านั้นก็ยังปกป้องรถเราได้ด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะตอนนี้เราก็มาลองติดเทปเอาไว้แล้วนะคะวิธีการใช้ก็ง่ายมากๆก็คือเราก็แค่ฉีดลงไปเลยนะคะบริเวณสีรถฉีดให้ทั่วๆไปได้เลยเสร็จปุ๊บก็ใช้ผ้านะคะเทสเลอร์ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะช่วยเคลือบสีผิวของรถเราแล้วเนี่ยช่วงนี้ก็หน้าฝนนะหรือว่าบางทีแบบไม่ใช่หน้าฝนอะถนนมีน้ำขังมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบกระเด็นมาที่รถเราได้แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวเคลือบกันน้ำด้วยนะจะช่วยให้น้ำเนี่ยเวลามันกระเด็นมาที่รถเราหรือฝนตกรถเราจะเหมือนใบบัวเลยนะคะที่น้ำมันจะเป็นแบบว่าเม็ดๆหลังจากที่เราใช้แล้วนะคะเราสังเกตเลยเนี่ยสองข้างสีรถอะต่างกันชัดเจนเลยฝั่งนี้มันสีมันจะไม่ชัดมันจะดูมีฝุ่นๆหน่อยแล้วก็ฝั่งเนี้ยเงาขึ้นมาชัดเจนมากนะคะเหมือนเคลือบฟิล์มอะเคลือบแก้วอะขึ้นมาอีกชั้นนึงเลยจะเห็นชัดว่าสีด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีทั้งฝุ่นๆแล้วก็ความเงาของรถเนี่ยต่างกันมากๆเลยข้างที่ใช้กับข้างที่ไม่ได้ใช้เนี่ยอย่างแรกคือความเงายิ่งสังเกตเห็นในกล้องเนี่ยจะยิ่งชัดมากเลยก็คือมันตรงเนี้ยเงาวับขึ้นมาเลยส่วนฝั่งที่ไม่ได้ใช้เนี่ยมันก็จะดูมีแบบฝุ่นๆเกาะอะไรอย่างนี้แล้วก็ยิ่งถ้าสังเกตใกล้ๆเนี่ยเราจะมองเห็นเหมือนเป็นชั้นฟิล์มเคลือบขึ้นมาอีกชั้นนึงเลยนะคะเพื่อปกป้องสีรถของเรานั่นเองสังเกตนะคะว่าสองข้างหลังจากที่เราลงน้ำไปแล้วเนี่ยฝั่งที่เราเคลือบแก้วด้วยผลิตภัณฑ์ของแคร์เนี่ยน้ำนะจะเป็นเกาะตัวเป็นเม็ดๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะไหลลงแต่ฝั่งที่เราไม่ได้เคลือบนะคะถ้าเราสังเกตเนี่ยน้ำก็จะแบบเปียกลงแบบนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวก็จะทิ้งคราบไว้เป็นคราบน้ำแต่เดี๋ยวตรงเนี้ยมันก็จะไหลลงมาแล้วก็ไม่มีทิ้งคราบน้ำออกมาชิ้นละเลยแล้วเราไม่ได้เคลือบได้แค่สีรถนะคะเราสามารถเคลือบได้ทั้งกระจกรถเราเลยแล้วก็เอาผ้าแห้งเนาะแล้วเราก็เช็ดลงไปตรงนี้ใส่กิ้งมากๆเลยนะตรงนี้เห็นข้างในรถแบบชัดมากนี่คือความต่างของข้างที่เคลือบแก้วแล้วกับข้างที่ยังไม่ได้เคลือบนะคะกระจกเนี่ยความใสต่างกันมากแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเวลากระจกโดนน้ำเนี่ยข้างที่ยังไม่ได้เคลือบน้ำก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าข้างที่เคลือบแล้วนะคะน้ำก็จะไหลลงไม่เกาะ อยู่ที่กระจกเราตัวผลิตภัณฑ์ของแคร์นะคะเราสามารถลงได้แบบเรียกว่ารอบคันเลยแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าหลังจากที่กระจกของเราเนี่ยเคลือบแก้วนะคะด้วยผลิตภัณฑ์ของแคร์แล้วเนี่ยเวลาที่โดนน้ำเนี่ยเป็นยังไงสังเกตได้เลยเรื่องของความเงาแล้วก็ความใสของกระจกเรานะคะใสกว่าเวลาที่เราไม่ลงน้ำยาเคลือบเลยอะหลังจากที่กระจกของเราเคลือบแก้วด้วยแคร์แล้วนะคะไม่ว่าจะโดนน้ำหนักแค่ไหนเนี่ยน้ำจะไหลลงทั้งหมดแล้วก็สำคัญเลยคือไม่ทิ้งคราบไว้ที่กระจกเราโอเครวมถึงโคมหน้ารถของเรานะคะเราก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์เคลือบแก้วของแคร์เนี่ยเคลือบได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าป้องกันช่วยป้องกันเรื่องของคราบเหลืองหรือว่าคราบต่างๆที่มันจะมาเกาะไปหน้ารถของเรานะคะก็จะเพิ่มความเงางามให้กับรถเราไปอีกนะคะถ้าเกิดว่าโคมหน้ารถเราเนี่ยใสกิ้งเลยนะคะเราสามารถใช้ตัวนี้เคลือบแก้วได้ด้วยเช่นเดียวกันตัวเคลือบแก้วของแคร์นะคะไม่ได้ใช้แค่ได้กับตัวรถหรือกระจกเท่านั้นยังใช้กับล้อแม็กได้ด้วยนะคะเวลาที่รถเราขับไปเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วต้องเจอฝุ่นเจออะไรมากมายนะคะเดี๋ยวเรามาลองเคลือบแก้วลงดูกันเพราะว่าเวลาล้อรถเนี่ยขับรถไปน้ำกระเด็นหรือบางทีเราจอดอยู่เฉยๆนะคะสุนัขมาฉี่ใส่อะไรอีกอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องห้ามไม่ได้เนาะแต่ว่าถ้าใครเป็นคนแบบรักรถนี่จะเข้าใจเลยเราอยากจะให้ล้อเราเนี่ยมันล้อแม็กเงาๆสวยๆอยู่ตลอดนะรถเราก็จะเพิ่มเสน่ห์ให้รถเราแล้วก็สวยงามมากขึ้นนั่นเองความต่างนะของข้างที่เราลงตัวเคลือบแก้วของแคร์แล้วกับข้างที่เราไม่ได้เช็ดทำความสะอาดเลยนะความใหม่แล้วก็ความเงาของแม็กเราเนี่ยแตกต่างกันอย่างชัดเจนมากๆและที่เราสาธิตกันไปเมื่อกี้นะคะก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะสเปรย์เคลือบแก้วเซรามิกของแคร์ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะพลังคูณ2เลยเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกาด้วยขวดเดียวเอาอยู่ทั้งเคลือบทั้งสีล้อเคลือบกระจกเวลาที่โดนน้ำหรืออะไรนะคะเคลือบไปถึงล้อแม็กสำหรับใครที่สนใจนะสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายอินวิโก้ได้ทุกที่เลยนะคะ